สวัสดีครับก็พบกับผมพี่ DF Channel เช่นเดิมวันนี้อยู่ในเกม Dragon Traveler กันนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร KE ในเวอร์ชั่นของเซิร์ฟเวอร์ไทยกันนะครับว่าตัวละครเนี้ยมันเก่งหน้าปั้นแค่ไหนแล้วก็อยู่ทีมอะไรได้บ้างนะครับเป็นตัวละครสายธนูนะครับผม SSR บวกตัวที่ 2 ของเกมเป็นสายธาตุลมและก็วิญญาณนั่นเองนะครับจะเก่งแค่ไหนฝากติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับผมที่ DF Channel ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก DWF Channel ฝากไปด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชั่นนี้เลยนะครับผมเอาล่ะครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับกับตัวละคร KE นะครับวิญญาณดาบแดงเนาะหรือเรียกกันในอีกนามหนึ่งที่เรารู้จักกันในเซิร์ฟเวอร์จีนหรือไต้หวันนั่นคือตัวละครอย่างจริงนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัว DPS หลักของสายลมและก็วิญญาณนะเรียกว่าเสาหลักเลยก็ว่าได้นะครับผมสกิลแรกนะครับเงาดาบตามวิญญาณเริ่มเกมมาจะลดค่าคีย์ของตนเองครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วเอาค่าคีย์เนี่ยทุก10หน่วยนะครับไปแปลงเป็นคีย์ดาเมจ 1% มากสุดที่เราทำได้คือค่าคีย์ 1,500 หน่วยนั่นเองแปลงครึ่งหนึ่งของเราเป็นค่าคริติคอลนะครับผมก็คือ750ของเราจะหายไปเป็นดาเมจคีย์ 75% นั่นเองนะครับและทุกครั้งที่เราโจมตีนะครับจะมีโอกาสใบมีดไร้ขีดจำกัดเพิ่มดาเมจให้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครเนี้ยค่อนข้างจะตีแรงมากๆสำหรับการคริติคอลนั่นเองนะครับเรามาดูที่6ดาวกันดีกว่า6ดาวนะครับเมื่อเข้าสู่ฐานะบ้าคลั่งเนาะจะทำให้ฮีโร่ฝ่ายเราที่อยู่ฐานะบ้าคลั่งทั้งหมดได้ค่าคีเพิ่มเติมอีก600หน่วยนั่นเองนะครับแต่ต้องบ้าคลั่งอันนี้ไว้เล่นกับทีมลมนั่นเองนะครับถัดไปก็มีดาเมจแล้วก็ค่าคีอีก100นะครับไปที่6ดาวม่วงกันดีกว่า6ดาวม่วงนะครับตัวละครตัวนี้เมื่ออยู่ในใบมีดไร้ขีดจำกัดก็คือการกลางอาณาเขตนั่นเองนะครับเมื่อกลางอาณาเขตนะครับตัวนี้จะทำให้ศัตรูไม่สามารถได้รับบัฟใดๆและก็โล่ใดๆทั้งนั้นนะครับก็คือถ้ากลางอาณาเขตใส่ศัตรูทำให้ศัตรูไม่สามารถได้รับบัฟพรของธาตุแสงได้หรือแม้แต่การเสกโล่ต่างๆก็จะไม่ขึ้นนะครับทำให้ละลายแทงได้เก่งมากๆสำหรับตัวละคร KE นะครับถัดไปครับดาวลุงนะครับ KE กลางอาณาเขตนะครับจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตนะครับโดนเจาะเกาะ 30% นะครับคอมโบกับเจ้าตัวธนูเจาะเกาะอีก 12% เป็น 40% นะครับเป๊ะเลยนะครับแล้วก็กลางอาณาเขตนะครับมันจะมีดาเมจดอทตลอดนะครับรอเรากลางไปทุก1วินาทีจะสุ่มฟันศัตรูที่อยู่ในนั้นเนาะคราวนี้มันก็จะ1วินาทีจะการ 0.2 ก็คือจะฟันรัวขึ้นกว่าเดิมนะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้เมื่อดาวลุงนะครับเรามาดูสกิลแรกดีกว่านะครับผมถ้าไม่ตายของ KE นะครับปาดาบหรือกลางอาณาเขตออกไปนะมีเวลา7วินาทีทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลง 90% นะครับผมแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในกลางอาณาเขตของฝ่ายเราเนาะจะได้ค่าคีเพิ่มเติมด้วยนะครับผมแล้วก็จะสุ่มฟันใส่ศัตรูนะครับทุก1วิดาเมจ212นะก็ถือว่าแรงอยู่นะครับสำหรับสกิลนี้เนาะถัดไปครับคมดาบบัวแดงอันนี้จะเป็นการปามีดออกไป5เล่มทุกมีดนะครับผมดาเมจ600หน่วยนะครับผมแรงมากๆนะแล้วก็แต่ละคมมีดถ้าคีจะมอบสแต็กคำพูดสุดท้ายให้กับตัวเอง1สแต็กก็คือถ้าปาไปมันคี5ดอกเลยเราจะได้สแต็กมา5สแต็กนั่นเองนะครับโดยแต่ละสแต็กนะครับจะทำให้ตัวละครคีอีนะครับผมตีแรงขึ้น 1.5% นะครับคอมโบกับสะท้อนวิญญาณมอดไหมเนาะเริ่มเกมมาแอคแท็กเพิ่ม 12% แล้วก็ทุกสแต็กคำพูดสุดท้ายเพิ่ม 1.5
ทุกครั้งที่คำพูดสุดท้ายเข้าตัวละครเรานะครับทำให้โทสะเพิ่มขึ้น 15% ก็ทำให้ตัวละครนี้โกรธง่ายยิ่งขึ้นนะครับถัดไประบำนำดาบนะครับเมื่อเลือดของตัวละครลดนะครับจะได้โทสะด้วยนะครับแล้วก็คอมโบกับวิญญาณอีกเมื่อเข้าสู่ทาร์โทสะนะครับการโจมตีทั่วไปจะเปลี่ยนเป็นโจมตีห้ามมีดนั่นเองก็คือเหมือนเราปาสกิลนี้ตลอดเวลาแต่ว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าทุกมีดดาเมจ 93% อาจจะไม่ได้แรงกว่าการตีธรรมดาแต่เหมือนเราตีเบิ้ลไป5ทีในทีเดียวบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับสำหรับระบำนำดาบนะครับยิ่งคอมโบกับเจ้าตัวนี้เมื่อเราคั่งเนาะตีไปจะมีโอกาสปันดอกสุดท้ายเป็นสแต็กระเบิดนะครับค่อนข้างแรงมากๆนะประมาณนี้สำหรับการอธิบายตัวละครเคอีนะครับผมถัดไปเรามาดูที่อุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์ตัวละครเคอีนะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นเซตนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างเก่งมากๆเซตนี้นะครับเป็นเซตคีล้วนนะครับทำคีเคอีให้ถึง 1,400 หรือ 1,500 เป๊ะๆเลยจะดีที่สุดเกมนี้ค่าคีตันอยู่ที่ 1,500 นะครับผมแนะนำให้ใส่เซตประมาณนี้แล้วก็ไปหาค่าคีให้ถึง 1,500 ทำจากปีศาจก็ได้จากไหนได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ปรับลดให้เอาของคีออกเป็นคีแดมเนาะตอนนี้ก็ใส่คีล้วนไปก่อนแล้วก็ใส่รูปปั้นใส่ธนูประมาณนี้ได้เลยสำหรับตัวละครเคอีนะครับออฟลองหาเป็นออฟคีหมดเลยนะลองหาที่มันติดพ่วงคีมานิดๆหน่อยๆเอาหมดครับ 20-30 เอาหมดรวมๆแล้วมันถึง100กว่าๆเลยนะครับในส่วนตัวคาร์ดจะมีอยู่2สายสำหรับตัวละครเคอีสายแรกนะครับผมเป็นสายที่เอาไว้เล่นกับสาย Another World นะครับหรือสายวิญญาณนั่นเองก็คือนักล่าเงินรางวัลเมื่อเปิดเกมมานะครับตัวละคร KE จะโดนใบ้นะครับผมเป็นเวลา10 วินาทีแล้วก็ตีเร็วขึ้น 172%ถ้าอัพเต็มจะอยู่ประมาณ 190-200% เนี่ยแหละและทุกวินาทีเราจะเสียเลือด 2% ทำให้คอมโบกับบ้าคลั่งได้นะครับผมทำให้เลือดลดมันจะคลั่งได้ง่ายนะครับแล้วก็ตีเร็วด้วยเพราะว่าถ้าเราคลั่งเราไม่ได้ตีเร็วขึ้นนะถ้าเราไม่ได้เล่นทีมลมนะครับผมก็เหมาะกับนักล่าเงินรางวัลมากถ้าเราเล่นสายวิญญาณถัดไปถ้าเราเล่นธาตุลมล่ะเราตีเร็วอยู่แล้วเพราะว่าธาตุลมจะมีพาสซีฟก็คือเมื่อเราข้างเราจะตีเร็วถูกต้องไหมครับผมแนะนำให้ไปเล่นมือยิงเทพสำหรับใครจะเอาไปเล่นทีมหลักเป็นลมนะครับแต่ส่วนตัวมองแล้วเล่นอันนี้ดีสุดครับไม่ว่าคุณจะเล่นลมหรือว่าจะเล่นธาตุวิญญาณนะครับก็เล่นนักล่าเงินรางวัลได้ทั้งคู่และก็ใช้ทรัพยากรในการปั้นน้อยมากๆนะครับผมแนะนำเป็นคาร์ดตัวนี้ถ้าไม่มีจริงๆเป็นเล่นมือยิงเทพได้ครับตีธรรมดาแรงกว่านะครับผมก็2สายนี้แนะนำเล่นเชลัสตัดตกได้เลยดาเมจต่ำมากๆนะครับเพราะตัวละครนี้ไม่ใช้สกิลเลยตีธรรมดาอย่างเดียวนะครับก่อนจะไปดูรีวิวหรืออะไรต่อนะครับผมจะพาไปดูเจ้าตัวมังกรที่ตัวละครเคอีใช้นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะมังกรนะครับเราจะเล่นหลักๆก็คือ Another World นะครับผมกับมังกรลมนะครับผมซึ่งเราจะใช้แบบนี้เลยนะครับสำหรับเคอีเนาะอันแรกเราจะใช้เป็นเร่งสปีดแล้วก็เร่งสกิลอยู่แล้วนะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธาตุเลยถัดไปครับเป็นโลต้านอันนี้เราเล่นคู่กับชิงหลงใช้โลต้านแต่ถ้าไม่เล่นชิงหลงนะครับเราสามารถเล่นตัวฮิวรักษาได้นะครับนั่นก็คือตัวนี้เนาะออร่าพื้นปูเพราะว่าตอนวิญญาณเข้าตัวเราจะได้เลือด 8% นะครับผมทำให้ฮิวเลือดแรงขึ้นสำหรับมังกรเนาะถัดไปเป็นใช้สกิลแล้วได้ดาเมจกายภาพตัวนี้จะบูสต์ตัวดาเมจให้เราได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับถัดไปครับเมื่อฝั่งเราตายนะครับจะสุ่มฮีโร่ฝั่งเราได้โล่เนาะแล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ใช้ได้ง่ายมากยิ่งเราเล่นตัวพวกตัวซัมมอนเด็กๆนะครับก็ทำให้เล่นอันนี้ได้เก่งยิ่งขึ้นยังไงเราเล่นซัมมอนอยู่แล้วเนาะสำหรับมังกรวิญญาณถัดไปครับรังมังกรผมจะใส่เป็นประมาณนี้เลยสามารถปรับแต่งกันได้เอาหอกลงกินทึดออกใส่เป็นตะเกียงหรือเร่งมานาได้หมดเลยแต่ผมแนะนำให้เล่นประมาณนี้จะง่ายกว่านะครับถัดไปครับมังกรลมเนาะมังกรลมเราจะใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือตีไวเร่งสกิลในอันแรกดีที่สุดแล้วนะครับลองมาแล้วใส่เป็นดูดเลือดเนาะตัวนี้จะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็มีค่าหลบเพราะว่าแท้งของธาตุลมมันมีแค่หลบก็คือไอเบลอนนี่มันเล่นง่ายมากสำหรับการเล่นหลบหลีกนะครับถัดไปนะครับผมจะเล่นเป็นฮิลและก็ฟื้นฟูโทสะให้กับเพื่อนๆนะครับเมื่อมังกรของเราฮิลเราจะฟื้นฟูโทสะได้ด้วยอันนี้คอมโบกับตัวละครได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับถัดไปครับทหารบ้าคลั่งเมื่อเราอยู่สถานบ้าคลั่งนะครับจะทำให้สปีดเพิ่มอีก100อันนี้โหงมากๆสำหรับธาตุลมนะครับถัดไปครับรังมังกรผมจะใส่ประมาณนี้เลยแล้วก็สามารถปรับแต่งกันได้ตามใจชอบเลยนะครับตัวผมจะเล่นเป็นแบบนี้เนาะเล่นให้ครบคอมแล้วก็ใส่ไปเพราะว่าเรายิ่งใส่เต็มมันยิ่งดีนะครับผมแต่ถ้าใครอัพเป็นมังกรขั้นสูงแล้วก็จะเล่นง่ายยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะว่ามังกรตัวนี้จะฮิววงกว้างมากๆนะครับเมื่ออัพเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเราแนะนำมังกรเรียบร้อยเดี๋ยวเราพาทีอีกนะครับไปลองในคอนเทนต์ต่างๆคอนเทนต์แรกนะครับก็คือคอนเทนต์บอสของสังหารรวดเร็วนะครับของตัวละครเคอีนั่นเองคอมที่ผมเล่นจะเป็นคอมนี้เลยนะครับจะเล่นคู่อพอลโลแล้วก็เคอีนะครับ
ซึ่งตอนนี้คีผมใส่เป็นเซตตีคีเนาะอพอลโลไม่ได้ใส่ของเดี๋ยวผมตั้งของให้เสร็จก่อนนะครับเราตั้งของเสร็จแล้วของที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆเราจะเล่นเป็นชิงหลงตัวแบกนะครับผมตามเซตสกิลจะเซตประมาณนี้เอาคีอีกไว้ตัวแรกก็ได้หรือว่าตัวหลักก็ได้ครับไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตั้งก่อนตั้งหลังไม่เหมือนกันเพราะว่ามัน1ดาวมันไม่ได้มีผลมากนะครับเริ่มเกมเดี๋ยวเราลองมาเทสดาเมจกันดีกว่าว่าเคอีกับพอลโลใครแรงกว่ากันนะครับแต่ยังไงก็เป็นเคอีแน่นอนเพราะเคอีได้บัฟจากไคลอสคุณจะเห็นได้เลยว่าตัวโน้ตเพลงขึ้นนะครับดูความเร็วการโจมตีของตัวละครนี้สิเห็นไหมว่ามันเร็วมากตอนติดใบนะถ้าไม่ติดใบนะครับมันก็จะช้าหน่อยเห็นไหมก็จะตีเร็วแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอใบขึ้นนะครับพอใบขึ้น10 วินาทีบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ซิงมากๆนั่นเองนะครับสแต็กโกรธไม่หมดด้วยเห็นไหมวิญญาณเข้าตัวนี้แล้วตอนเข้าเห็นไหมครับมันจะซอยเร็วมากๆนะสำหรับตัวละครคีอินั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบเลยดีกว่าว่าตัวละครคีอินะครับทำดาเมจไปเท่าไหร่สำหรับบอสตัวนี้นะครับผมที่จะเห็นได้เลยว่าดาเมจมันค่อนข้างจะเวอร์นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เมื่อ1ดาวแดงถ้ายิ่งพี่ทำดาวลุ้งจะยิ่งดาเมจเวอร์กว่านี้นะครับผมสำหรับตัวละครคีอิบอกเลยว่าลั่นแน่นอนเดี๋ยวถัดไปเราจะพาไปเล่นในทีมลมแล้วก็ทีมวิญญาณนะครับเป็นการไต่หอนั่นเองนะครับผมเอาละครับทีมลมที่ผมแนะนำเลยครับขั้นแรกที่พี่ต้องมีก็คืออาเทนาจะสามารถชุบเลี้ยงเคอิได้ดีมากเพราะว่าเคอิจะตายง่ายมากๆนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ควรโดนล้วงอย่างยิ่งแล้วก็เล่นเป็นมิโนทอร์หรือตัวพวกนี้ได้หมดเลยนะหรือเราจะเอามิโนทอร์ออกเอาตัวอื่นเข้ามาก็ได้นะครับไม่ผิดเช่นกันเนาะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าตัวละครมันจะเล่นยังไงตัวสกิลผมแนะนำให้กดเองหรือว่าจะเล่นเป็นออโต้ก็ได้แต่หลักๆดาเมจของเราจะมาจากนานารีมากกว่าเนื่องจากนานารีเป็นดาเมจหมู่เนาะส่วน KE จะเป็นดาเมจเดี่ยวไว้ละลายแทงนั่นเองนะครับเริ่มเกมที่เรียบร้อยสำหรับมังกรลมนะครับผมเริ่มเกมมาพี่จะเห็นได้เลยว่า KE ตีเร็วมากๆเนาะเราให้อาเทนารวบไปก่อนนะครับในช่วงแรกถัดไปนะครับ KE ก็จะกลางอาณาเขตละถึงเวลาที่ KE จะเริ่มทำดาเมจแล้วนะครับผมฟันพี่จะเห็นได้เลยว่าวัวละลายเร็วมากนะเพราะ KE ซอยเข้าไปนี่ผมบอกเลยว่าแรงมากๆมันอาจจะดูนัวๆหน่อยนะฮะยิงปิ้วนี่จังหวะกลางอาณาเขตพี่เห็นได้เลยว่าเนี่ยมันจะมีดาบแทงตลอดเวลานะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะดูดาเมจที่ทำได้นะครับเนื่องจากลาลี่เป็นตัวดาเมจหมู่เนาะยังไงทำดาเมจได้สูงกว่า KE อยู่แล้ว KE มันจะทำดาเมจเดี่ยวได้แรงมากๆแต่ถ้าเทียบความแรงแล้ว KE ก็ยังแรงอยู่ดีนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับทีมลม KE นะครับก็อาจจะยังไม่ได้แบกมากนั่นเองนะครับไปนะครับเราจะไปลุยกันในทีมของ Another World นะครับทีม Another World ผมจะเล่นเป็นแบบนี้เลยนะครับเล่นคิวพัตตามาสแต็กแล้วก็เอางูมาเป็นตัว 8cc นั่นเองนะครับผมส่วนที่เหลือก็เล่นกันตามเกิดเลยเดี๋ยวจะมาดูดาเมจนะครับซึ่งผมจะไม่เล่นเป็นอพอลโลนะครับจะเล่นเป็น KE แล้วเพราะว่า KE ทำดาเมจได้ดีกว่านั่นเองนะครับถ้าเทียบกับอพอลโลที่ดาวไม่เยอะมากนะครับนี่เห็นเลยเปิดเกมมา KE ฝั่งนู้นแทบจะตายแล้วถัดไปเดี๋ยวเราลองกลางอาณาเขตเลยนะครับไปที่แทงตัวที่ KE ตีนะครับแล้วดูความแรงในการตีนะพี่เห็นไหมดาบปักนะครับแรงครับดาบปักแรงมากอันนี้คือเรายังไม่คอมโบนะเพราะว่าดาบเลยไม่ขึ้นนะฮะทีม Another World ผมบอกเลยว่าทีมนี้แหละคือทีมที่เหมาะกับ KE ที่สุดแล้วนะครับทำไมเมดูซ่าถึงทำดาเมจเยอะเพราะว่าเมดูซ่าใส่ตีตามเลือดมาครับและดาเมจมันค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นดาเมจของ KE บอกเลยว่าแรงมากๆแล้วก็แบกมากๆสำหรับทีม Another World เอาล่ะสรุปง่ายๆนะครับผมตัวละคร KE นะครับเหมาะกับทีม Another World มากกว่าลมนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวนี้ขั้นต่ำคือ1ดาวแดงถ้าอยากเล่นจริงจังผมแนะนำให้ทำดาวลุ้งไปเลยตัวละครนี้เล่นได้ยาวมากๆและเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมเลยถ้าเทียบกับไต้หวันตอนนี้ยังไม่มีใครทายดาเมจเดี่ยวของตัวละครตัวนี้ได้เลยนะครับในการตีบอสหรือละลายแทงเนาะเป็นตัวที่แรงที่สุดแล้วนะครับณแพทปัจจุบันเนาะถึงแม้อาร์ทิมิสจะเข้ามาผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ถ้ายิงเป้าเดี่ยวก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลยสำหรับตัวละคร KE จะต้องพึ่งเพื่อนอย่างมากนะครับผมจึงเหมาะกับทีม Another World แค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับณแพทปัจจุบันเอาละครับวันนี้ผมพี่เดฟชแนลก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยส่วนนี้ผมพี่เดฟชแนลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ